ใจดีสู้เสือทำใจให้กล้าเผชิญหน้าเมื่อพบอันตรายหรือสิ่งที่น่ากลัวเสือเป็นสัตว์ที่ดุร้ายคนจะกลัวเสือสำนวนใจดีสู้เสือจึงหมายความว่าต้องตั้งสติให้ดีหากพบสิ่งที่น่ากลัวแล้วจึงคิดหาทางหนีทีไล่มีอีกแล้วครับน้องๆครับนิทานของเราที่จะ